หนึ่งในเรือรบที่โผล่ใน Godzilla Minus One คือเรือทาคาโอะเรือลาดตระเวนหนักแต่เบื้องหลังการกลับมาของมันนั้นคือเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์จริงและความเป็นไปได้ที่ชาญฉลาดในหนังมีการบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยถูกส่งคืนมาจากสิงคโปร์เพื่อใช้ต่อกรกับ Godzilla แทนที่จะถูกทำลายทิ้งซึ่งนี่คือจุดที่ข้อเท็จจริงและความคิดสร้างสรรค์มาบรรจบกันเพราะในประวัติศาสตร์จริงหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลงเรือทาคาโอะได้รับความเสียหายอย่างหนักจนถูกทิ้งให้จอดนิ่งอยู่ที่สิงคโปร์ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สามารถกลับญี่ปุ่นได้ชะตากรรมที่แท้จริงของเรือนี้คือมันถูกกองทัพอังกฤษจมลงเพื่อใช้เป็นเป้าซ้อมยิงหลังสงครามมันไม่เคยได้กลับบ้านแต่หนังก็ได้สร้างสถานการณ์วัดอีฟขึ้นมานะครับจะเกิดอะไรขึ้นว่าแทนที่มันจะจมทิ้งเรือลำนี้ได้รับโอกาสได้กลับมาทำภารกิจสุดท้ายเพื่อปกป้องบ้านเกิดถึงจะแค่แป๊บเดียวก็เถอะ